สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องวิธีหากินนะครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้ววันนี้จะมาตกปลาช่อนตกเท็กซัสนะครับเหยื่อยางหนอนยางนะได้ไม่ได้ไปลองถึงก็งับแล้วครับไม้แรกถึงก็กัดเลยครับตกใจนะไม่ทันได้ตั้งตัวนะไม่ค่อยใหญ่นะตัวนี้ตามกันนะกัดเฉยๆมันกัดแต่มันไม่ลากไปหลุดแล้วส่งนานไม่ได้ครับปลาแถวนี้มันกัดแล้วมันก็ปล่อยจับแล้วก็ได้ตัวนะครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องวิธีหากินด้วยนะครับวันนี้ฝนใกล้ตกแล้วครับก็ไปเจอกันใหม่